เหนื่อยครับ การดำเนินงานช้าค่อนข้างช้าแล้วเราก็เกรงว่าจะไม่ทันการ ดราม่าที่มันเกิดขึ้นข้างในกสทชเองมันก็กระทบกับภาพใหญ่ มหาโจรอาชญากรรมจะไปหลอกลวงชาวบ้านอยู่ในตลาดนั้น ประเทศไทยทำอะไรไม่ได้ เราทำได้แต่แค่มาออกรายการโฉมไม่เถียงแล้วมานั่งร้องไห้ตรงนี้ง่ายๆตอนนี้กสทชเหนื่อยเลยใช่ไหม เหนื่อยครับ ภาพรวมก่อนภาพรวมก่อน คืออย่างนี้มีหลายๆเรื่อง ฮะ ที่เราและสังคมพยายามผลักดัน แต่ว่าการดำเนินงานช้าค่อนข้างช้าแล้วเราก็เกรงว่าจะไม่ทันการอย่างเช่นทีวีดิจิตอลเนี่ยควรจะออกประกาศให้ผู้ประกอบการและประชาชนเขาทราบล่วงหน้า เป็นเวลาที่นานพอที่เขาจะได้วางแผนว่าเขาจะทำทีวีต่อไหมค่าทำจะทำอย่างไร เพราะว่าทีวีมันเป็นบริการสาธารณะ ซึ่งรัฐต้องจัดให้มีตามรัฐธรรมนูญประชาชนมีสิทธิ์รับรู้ข่าวสารสองก็คือมันเป็นอุตสาหกรรมที่มีคู่เกี่ยวข้อง ถ้าเกิดเฉพาะเจ้าหน้าที่ก็เป็นพันถ้ารวมครอบครัวเป็นหมื่นอย่างที่คุณทินพูด ระบบนิเวศนั่นน่ะมันโดนหมดนะฮะ สุดท้ายเลยสิ่งที่มันจะที่น่ากังวลคือซอฟต์พาวเวอร์ละครข้อมูลคอนเทนต์อะไรพวกนี้ซึ่งมันเอาไปขายต่างประเทศได้ แล้วเงินเข้าประเทศมันมีผลกระทบอย่างต่อเนื่องผมมองว่าตรงนี้มันควรจะเร่งหาคำตอบที่ชัดเจนต่อสังคมว่าประเทศนี้จะทำยังไงต่อกับทีวีดิจิตอลนั่นคือหนึ่งประเด็นหลักใช่ แต่กลายเป็นว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้นข้างในกสทชเองมันก็กระทบกับภาพใหญ่เพราะผมเข้าใจว่าสมาคมก็พยายามที่จะผลักดันบอกเฮ้ยทีวีดิจิทัลมันควรจะไปอย่างนี้นะ1 2 3 4แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้รับเสียงตอบรับจากคณะกรรมการหรือเปล่าเพราะครั้งที่แล้วผมทำประเด็นนี้เหมือนกันนะคือทางกตป.เองก็ประชุมร่วมกับสมาคมแล้วก็เห็นตรงกันว่ากสทชควรจะกำหนดยุทธศาสตร์หรือทิศทางที่ชัดเจนล่วงหน้าเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาสามารถวางแผนทางธุรกิจได้ถูกและควรจะตอบสังคมได้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องประชาชนอันนี้เราเห็นตรงกับสมาคมและเราก็พยายามผลักดันอยู่แต่เขาแก้ไขปัญหาข้างในกสทชเยอะซะจนอาจจะไม่มีเวลามานั่งมองถึงอนาคตหรือเปล่าท่านเอกทัศน์คืออย่างนี้ครับวันนี้เมื่อกรรมการสรรหามีมติมันก็เป็นคำตอบว่าเรื่องนี้มันควรจะเป็นอย่างไรต่อผมเชื่อว่ามันใกล้จะจบแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในวันจันทร์ที่27เนี่ยมันจะมีประชุมคณะกรรมการกสทชก็คงต้องดูกรรมการอีก6ท่านว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับมติของกรรมการสรรหาในเรื่องนี้ครับโอเคเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะแต่มาที่อาจารย์ศิโรจน์อาจารย์ศิโรจน์ก็คือเป็นคนสื่อเหมือนกันใช่ไหมฮะเราก็ติดตามเรื่องราวต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับวงการสื่ออาจารย์พูดตรงๆฮะณตอนนี้หลายคนอาจจะมองเฮ้ยโอ้โหใบอนุญาตเหลือตั้ง2 ปีกว่าจะมารีบร้อนอะไรเดี๋ยวปีหน้าเขาค่อยออกมาตรการก็ได้ก็ยังทันอาจารย์มองไงครับคืออย่างนี้อุตสาหกรรมโทรทัศน์นะครับอุตสาหกรรมสื่อเป็นอุตสาหกรรมหรือเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนมากนะครับบทบาทกสทชนะครับชาวบ้านทั่วไปอาจจะไม่รู้จักว่าคืออะไรผมเทียบง่ายๆอย่างนี้ว่ากสทชคือองค์กรที่ทำหน้าที่เหมือนกับคนที่สร้างถนนนะครับให้สื่อทั้งหมดได้วิ่งนะครับในรอบ15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหน้าที่ของถนนที่กสทชสร้างคือถนนที่มีชื่อว่าทีวีดิจิทัลนะครับซึ่งสร้างขึ้นมาบนความเชื่อว่านะครับเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยคนไทยจะเข้ามาสู่การดูทีวีดิจิทัลอย่างกว้างขวางนะครับสื่อคนทำสื่อเข้ามาเนี่ยก็จะเติบโตนะครับกันอย่างกว้างขวางนะครับแต่ว่าพอมีการบริหารด้วยเหตุผลต่างๆเนี่ยไอ้ถนนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีคนเข้ามาเยอะผมเทียบเป็นตลาดแล้วกันง่ายๆกสทชเนี่ยเหมือนกับตลาดนะครับแล้วคุณก็เปิดตลาดขึ้นมานะครับแล้วก็ตลาดนี้เรียกว่าทีวีดิจิทัลนะครับแล้วก็คนทำสื่อทั้งหมดเนี่ยก็เข้ามาประมูลกันด้วยใบที่แพงนะครับช่องข่าวบางช่องประมูลต้อง 2,000 กว่าล้านในยุคนั้นนะครับเพราะเชื่อว่าตลาดนี้มันจะขายดีจะมีคนเข้ามาเยอะแต่บริหารไปบริหารมาเนี่ยคนไม่เข้าตลาดแล้วคนที่ยอมจ่ายค่าประมูลเพื่อมาขายของในตลาดเนี่ยก็อยู่ไม่ไหวค่อยๆปิดกิจการไปเรื่อยๆหายตายจากไปใช่แล้วไอ้ใบอนุญาตตลาดเนี่ยครับจริงๆมันอายุ15 ปีมันกำลังจะหมดอีก2 ปีแปลว่าวันนี้คนไทยอาจจะไม่รู้ว่าถ้าเราไม่คุยกันว่าหลังจาก15 ปีนี้คืออีก2 ปีที่จะครบนี่นะครับตลาดนี้จะเอายังไงคุณจะเปิดตลาดที่ชื่อว่าทีวีดิจิทัลต่อหรือเปล่าแล้วถ้าเปิดต่อเนี่ยคนที่อยู่ตอนนี้คนที่เอาของมาขายช่องต่างๆเนี่ยเขาจะมาเข้ามาประมูลขายของหรือเปล่าจะมานำเสนอหรือหาหรือเปล่าจะเปิดในลักษณะไหนจะเปิดอย่างไรเงื่อนไขเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงจะมีการรีโนเวทไหมอะไรใช่ไหมฮะใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นว่าแต่เดิมเนี่ยโลกยุคเดิมเนี่ยนะครับมันไม่มีแพลตฟอร์มออนไลน์ใช่ไหมครับคนก็คิดว่าเมื่อมีตลาดที่เป็นทีวีดิจิทัลเนี่ยทุกคนที่อยากดูเนื้อหาสาระต่างๆดูข่าวดูความบันเทิงดูเพลงดูตลก
นะครับดูธรรมะประจำใจนะครับก็ต้องมาที่ตลาดแห่งนี้แต่วันนี้โลกมันเกิดตลาดใหม่ขึ้นมา แล้วมันไม่ใช่ตลาดที่ประเทศไทยคุมได้ มันเป็นตลาดที่ว่าเป็นตลาดแพลตฟอร์มนะครับวันนี้คนจำนวนมากต้องพูดทางความจริงว่าคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับเวลาดูคอนเทนต์เนี่ยเราแทบไม่ดูผ่านทีวีแล้วนะครับคนดูผ่านแพลตฟอร์มมากขึ้นเลยก็อย่างเช่นแอปอย่าง YouTube นะครับหรือถ้าวันนี้ดูหนังคนก็ดูผ่าน Netflix ดูผ่านดิสนีย์ต่างๆนานาดังนั้นมันแปลว่าขณะที่ตลาดเดิมซึ่งกสชมีหน้าที่เปิดเนี่ยนะครับมันเปิดแล้วคนขายไม่ไหวคนค่อยๆเจ๊งไปถอนตัวไปเนี่ยตลาดใหม่ที่มันเป็นคู่แข่งเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งทุบตลาดที่กสทชทำเนี่ยให้มันอยู่ยากมากขึ้นไปอีกและหน้าที่กสทชเนี่ยคือต้องทำให้ตลาดนี้มันโตวันนี้กสทชซึ่งเป็นเจ้าของตลาดเนี่ยไม่ช่วยให้ตลาดโตปล่อยให้ตลาดใหม่เข้ามาแย่งลูกค้าจากตลาดเดิมไปจนคนที่ขายของในตลาดนี้จะอยู่ไม่ได้หมดในอนาคตคนไทยจะมีปัญหาว่าเราจะมีละครไทยดูไหมเราจะมีข่าวประเทศไทยดูไหมนะครับเราจะมีเรื่องราวต่างๆที่มันสะท้อนปัญหาของคนไทยดูไหมบางคนบอกว่าเฮ้ยก็ทุกวันนี้ดูใน YouTube ดูในแพลตฟอร์มอย่างรายการถูกไม่เถียงของเราตอนนี้ก็ไลฟ์ใน YouTube อยู่นะท่านเอกธนัทใช่แต่ว่าอย่าลืมว่าพอใน YouTube มันก็มีปัญหาอื่นๆตามมาเช่นท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าในโลกที่ทีวีมันเติบโตเนี่ยคนทำสื่อช่องต่างๆเป็นคนกำหนดว่าเราทำรายการเราจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่แต่พอไปอยู่ใน YouTube เนี่ยคนทำสื่อคนทำคอนเทนต์ทุกคนไม่มีใครรู้เราจะได้เงินตอบแทนเท่าไหร่กำหนดที่เขาตามอัลกอริทึมซึ่งมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงแล้วสมการมันไม่มีใครควบคุมได้มันเกิดตลาดใหม่ที่คนขายของคนทำคอนเทนต์เนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้นั่นหมายความว่ากสทชเองคนที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลตรงนี้ต้องเข้ามาดูไม่ใช่แค่เรื่องของทีวีดิจิทัลอย่างเดียวใช่ครับต้องดูว่าคู่แข่งของทีวีดิจิทัลเป็นอย่างไรแล้วจะต้องวางแผนให้ดีถูกไหมท่านคืออย่างนี้ที่อาจารย์ศิโรจน์พูดว่ามันเป็นตลาดใหม่ปรากฏว่าตลาดเก่าเสียภาษีคุมเข้มห้ามทำผิดกฎหมายหมดแต่พอเป็นตลาดใหม่กสทชบอกว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยมหาโจรอาชญากรรมจะไปหลอกลวงชาวบ้านอยู่ในตลาดนั้นประเทศไทยทำอะไรไม่ได้เราทำได้แต่แค่มาออกรายการถกไม่เถียงแล้วมานั่งร้องไห้ตรงนี้ว่าตัวเองโดนสแกมเมอร์หลอกโดนนู่นนี่หนอกใช่เท่านั้นเองใช่แล้วเขาออกอากาศในประเทศไทยเป็นภาษาไทยเก็บเงินจากคนไทยแต่ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยภาษีเขาเสียครบถ้วนหรือไม่มีใครตอบได้เพราะฉะนั้นกลายเป็นโอเพนทุกอย่างเราจะเจอเฟกนิวเราจะเจอคอนเทนต์ที่เสื่อมศีลธรรมหรือขัดต่อจารีตประเพณีแล้วทำไมประเทศไทยไม่สามารถคุมการออกอากาศในกลุ่มนี้ได้ล่ะครับมันควรจะต้องคุมสิฮะจริงๆเอาที่ต่างประเทศทำไงดีกว่าท่านเอกธนัทมีข้อมูลไหมฮะคืออย่างนี้ในต่างประเทศเขาเริ่มคุมแล้วอย่างง่ายๆเลยนะครับแพลตฟอร์มต้อง KYC สมาชิกวันใดสมาชิกไปทำผิดกฎหมายของประเทศนั้นต้องส่งข้อมูลนั้นให้ประเทศนั้นดำเนินคดีตามกฎหมายไอ้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะ KYC แล้วก็เพจอวตารหรือเพจที่หลอกลวงเนี่ยทุกวันนี้เราจะเจอขอความร่วมมือช่วยกันรีพอร์ตหน่อยเดี๋ยวเผื่อเขาจะปิดเพจนี้ไปเพราะเพจนี้หลอกลวงจริงๆแล้วมีแจ้งความปุ๊บตำรวจแจ้งไปที่แพลตฟอร์มต้องเทคดาวน์แล้วก็ทำการสอบสวนเลยผิดจริงไหมผิดจริงส่งข้อมูลให้ตำรวจประเทศนั้นโดยดำเนินคดีถ้าไม่ผิดจริงก็ออนแอร์ต่อไปไอ้นี่หลักการแบบนี้แต่ไม่ใช่ว่าออกอากาศกันเป็นเดือนจนกว่าจะเอาลงระหว่างนั้นชาวบ้านโดนหลอกอีกไม่รู้เท่าไหร่ตรงนี้รัฐต้องปรับปรุงกฎหมายเพื่อกำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎหมายไทยใครมีหน้าที่ทำตรงนี้ครับกสทชคืออย่างนี้จริงๆแล้วอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยจริงๆแล้วประเทศไทยควรจะมีหน่วยงานที่ควรทำหน้าที่นี้แต่ถ้าในความคิดของผมหน่วยงานที่มีศักยภาพและมีหน้าที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือกสทชเอาอย่างนี้ครับดูบนแพลตฟอร์ม OTT กับดูทีวีดิจิตอลเนี่ยมันก็เหมือนกันทุกอย่างการบอร์ดแคสต์การสตรีมมิ่งมันต่างกันแค่ว่าการกระจายเสียงด้วยความถี่ทางอิเล็กทรอนิกส์บนระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งวันที่กสทชมีกฎหมายปี 53และอันนี้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายมันแก้ได้ครับปรับปรุงให้มันทันสมัยเพื่อประโยชน์ของประชาชนประโยชน์ของรัฐเพื่อแก้ปัญหาอาชญากรรมปรับปรุงกฎหมายซะแล้วให้มีหน่วยงานใดกำกับดูแลปัญหาพวกนี้มันจะลดลง